ส่งไปก่อนเราต้องการให้หมดอย่างเดียวเน้นหมดไม่ได้เน้นราคาออกไปแล้วแต่แล้วมันก็ออกหมดได้แล้วเดี๋ยวให้ผมสอนไปให้ร้านนะนี่มันแจกมันเยอะกว่าร้าน วันร้อนมันหนาวอ่ะ แล้วลูกพี่อีกคนไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยนะน่ะ หนูก็ไม่ฉีดหนูฉีด2 เข็มเอง ไม่ได้ฉีดเลย ตรวจได้แล้วก็ไปตรวจกันหมดหนูก็3 คนตรวจหมดเลยเพราะไม่อยากฉีดวัคซีนนะพี่เจ๊อันนี้มีทำได้สีอะไรบ้างอ่ะอันนี้มันเน่าอ่ะต้องสวยนะ สวย จะไม่หมดเลย จ้าเท่านั้นพอดีจะเหลือเกินทักเลยจะเหลือน้อยกว่านั้นก็ไม่ได้นะเองพอดีเป๊ะไปเลยไป
นี่เขาจะเอาราคาเดียวกันเหรอ ส่งไปก่อน แล้วมาเมนโอเคนี้นะครับของคุณนี่มี2รายการผมลืมถ่ายรูปกับพี่ไทยรักไหมพี่รักไหมรักไหมครับ ให้หน่อยจะเดียวให้ก็หน่อยนะคะถือว่า รักไหมจ๊ะไม่นั่งเลย ไก่ป่ะ เราไม่เป็นMushar.